น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆสิจ๊ะมาจ้ามาช่วยกันเก็บแล้วก็มาทานด้วยกันจ้ะเพื่อนๆของชอบจ้ะเปรี้ยวปากเปรี้ยวเปรี้ยวปากมากๆยำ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 สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่เคารพรักวันนี้ส้มจะพามาเก็บต้นพลั่มที่สวนบ้านส้มนะจ้าเก็บไปกินจ้านี่แหละจ้าถ้าขนาดนี้ก็คล้ายๆต้นคล้ายๆพุทรานะจ้าเพื่อนๆอมเปรี้ยวอมหวานเดี๋ยวจะเก็บไปกินก่อนที่จะไปถอนฟันจ้าวันนี้จะไปถอนฟันมีนัด5 โมงเย็นจ้าก็เลยจะต้องกินก่อนที่จะไม่ได้กินอยู่หลายวันจ้ะเดี๋ยวมาเก็บกันเลยจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะวันนี้พ่อบ้านไม่ว่างต้องถือกล้องเองจ้ะเพื่อนๆต้องถือกล้องเองแต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะก็เอาแค่กินนะจ้ะเพื่อนๆกินให้เพื่อนๆได้ชมก่อนที่จะไปเอาฟันออกเอาก็ได้เยอะเหมือนกันจ้ะถ้าไปเอาฟันออกแล้วอีกหลายวันถึงจะได้กินจ้ะเพื่อนๆก็เอาไม่เยอะอ่ะจ้ะเดี๋ยวจะท้องเสียแค่นี้ก็คงจะพอแล้วล่ะจ้ะเพื่อนๆไปจ้ะเพื่อนๆไปกินกันเลยจ้าก็ได้ขนาดนี้แล้วจ้ะเพื่อนๆตามมาเลยจ้าสวัสดีอีกครั้งหนึ่งจ้าเพื่อนๆมาจะมาทานพุทราฝรั่งด้วยกันจ้าน้ำลายไหลกัดเลยจ้ะไม่กัดก็ได้จ้ะนี่แหละจ้ะเขาล่อนออกมาดีจังเลยจ้ะนี่เมล็ดของเขาเห็นไหมครับเพื่อนอร่อยไม่ต้องจิ้มอะไรเลยจ้ะพี่รอมอร่อยไหมวันนี้ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยจ้ะเพื่อนรสชาติคล้ายๆพุทราบ้านเราจ้ะเป็นลูกพร่ำนะจ๊ะลูกพร่ำที่ส้มปลูกเอาไว้เมื่อ5 ปีที่แล้วอันนี้ลูกครึ่งสุกครึ่งดิบของเขานะจ๊ะถ้าลูกครึ่งไอ้ถ้าลูกสุกของเขาจะเป็นสีเหลืองทองจ้ะแล้วจะหวานมากๆแต่ครึ่งสุกครึ่งดิบจะอมเปรี้ยวนิดๆจ้ะแต่จะหวานมากจ้ะอร่อยแต่ถ้าลูกเขียวของเขาเอามากินกับพริกน้ำปลาหวานกะปิสุดยอดเลยจ้ะวันนี้ไม่ได้ใส่หมวกจ้ะโชว์ผมงอกจ้ะเพื่อนๆพี่ศรีบานบอกว่าคลิปที่แล้วที่กินส้มตำบอกว่าจะรีบกินไปไหนมาให้สบตาหน่อยสิได้เลยจ้ะพี่สีเดี๋ยว5 โมงก็จะไปถอนฟันจ้ะก็ร้านหมอฟันก็อยู่ไม่ไกลจากบ้านส้มเท่าไหร่จ้ะเดินไป10 นาทีจ้ะถ้าฝนไม่ตก
ถ้าฝนไม่ตกเราก็เดินไปจ้ะแต่ถ้าฝนตกก็นั่งรถจ้ะขี่รถไปดีหน่อยที่หมอฟันใกล้บ้านจ้ะอยากให้เพื่อนๆได้ชิมพร่ำของส้มชนิดนี้จังเลยจ้ะถ้าเป็นเพื่อนๆได้ชิมก็จะบอกว่าอร่อยจ้ะร่อนเมล็ดของเขากินอีกลูกก็พอแล้วจ้ะเพื่อนๆกลัวท้องจะเสียกัดเอาลูกนี้กัดเอาจ้ะบอกจริงๆว่ามันสุดที่จะอร่อยจ้ะเพื่อนๆคอยลูกจ้ะลูกใหญ่ๆจ้ะครับอัดนะกรอบมากๆเลยจ้ะเพื่อนกินไป7 ลูกจ้ะแค่นี้ก่อนขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะจ๊ะที่ติดตามส้มจ้าขอทุกท่านโชคดีนะจ๊ะแล้วเจอกันวิดีโอหน้าจ้ะเพื่อนๆจ้าสวัสดีนะจ๊ะโชคดีโชคดีจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย